สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูเรื่องของวิธีการปรับแต่ง Family โดยใช้ลักษณะที่เป็น Parametric กันนะครับในคลิปที่แล้วนั้นเราใช้วิธีการที่เราย้อนกลับมาที่ตัว Family ที่เราทำแล้วก็ทำการปรับแก้ Manual เนี่ยนะครับแล้วเราก็โหลดกลับไปกลับมาระหว่างตัว Mass กับตัว Family นะครับทีนี้กรณีที่เราจะทดลองกันคราวนี้ก็คือว่าเราไม่อยากจะกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า parameter นะครับลักษณะจริงๆมันก็คล้ายๆกับตอนที่เราทำสร้าง parameter เพื่อควบคุม mass model ที่ผมเคยอธิบายไว้ในซีรีส์ที่เกี่ยวกับ conceptual mass นะครับทีนี้มาดูวิธีการกันเริ่มต้นเลยก็คือตอนนี้เรามีตัวอย่างนี้เรามีจุดอยู่2จุดนะครับโดยเป้าหมายในกรณีศึกษาเนี่ยผมจะทำการสร้าง parameter เพื่อจะเก็บตำแหน่งของตัวแบ่งตัวบนกับตัวล่างนะครับในขณะเดียวกันจะสร้าง parameter เพิ่มเติมอีกอันเพื่อจะควบคุม material ที่เราใช้สำหรับ panel ทั้งซ้ายและขวานะครับผมก็เอาตัว family เดิมที่ทำในคลิปที่แล้วนะครับมาทำต่อนะครับงั้นเริ่มต้นเลยผมจะเริ่มที่ตัวบนก่อนผมคลิกที่จุดนะครับพอที่จุดเนี้ยถ้าเราพอจำได้ก็คือเรามีตัวผมจะขยายนิดนึงนะครับเราจะมีตัวที่เราเรียกว่าเป็นnormalized curve ใช่ไหมครับทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีค่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่สังเกตดูก็คือตอนด้านหลังเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปอยู่เหนือเนี่ยเขาจะมี tool tips ขึ้นมาบอกว่าเป็น associate family parameter อันนี้มันก็คือการผูก parameter นี้เข้ากับตัว family หรือตัวแปรอันนี้นะครับอันวิธีการก็คือเราจะคลิกไปที่ก้อนสี่เหลี่ยมข้างหลังนะครับเราก็จะได้ dialog ก็1อัน dialog นี้ก็จะบอกว่าเหมือนเราจะสร้าง associate parameter ชื่ออะไรนะครับเราก็คลิกที่ new ตรงนี้นะครับ new parameter dialog ที่เราเห็นเนี่ยพวกเราอาจจะคุ้นๆคล้ายๆกรณีที่เราสร้าง parameter ตอนเราสร้าง dimension ไปคุมตัว conceptual mass นั่นแหละนะครับนี้ผมก็จะลองตั้งชื่อดูนะครับในกรณีผมอาจจะเลือกเป็น panel top offset แล้วกันนะครับถัดมาตัวที่เราต้องดูก็คือว่าเราจะกรุ๊ปข้อมูลนี้ที่ไหนนะครับการกรุ๊ปข้อมูลเนี่ยมันจะมีผลตรงที่ว่ามันจะเอา parameter พวกนี้ไปกองอยู่ด้วยกันมันส่วนใหญ่เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็มักจะไปเอา parameter ที่เราปรับแต่งหรือปรุงแต่งก็แล้วแต่ไปอยู่ในหมวดเดียวกันแต่หมวดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ความสะดวกในการที่เราจะปรับแต่งตัว family ตัวนี้ในกรณีนี้ผมจะเลือกเอาเป็น identity data ก่อนเลยนะครับบางคนอาจจะเลือก dimension ผมเลือก dimension แล้วกันนะครับ dimension นะกองไว้อยู่ใน dimensionถัดมาอีกอันที่สำคัญอีกอันคือเราต้องการให้ตัว parameter นี้มันเป็น type parameter หรือเป็น instant parameter นะครับถ้าจะอธิบายง่ายๆมันเป็นอย่างนี้ครับคือหมายความว่าถ้าเป็น type parameter นั้นเนี่ยก็หมายความว่าในการปรับแต่งparameter ตัวนี้มันจะส่งผลไปกับพวกเวลาเราวาง panel มาเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ panel ทุกตัวที่อยู่ในโปรเจกต์นั้นๆนะครับแต่กรณีเป็น instant หมายความว่า panel แต่ละตัวที่เราวางลงไปบน surface นั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ modify มีขนาดที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ากรณีที่เราทำให้แต่ละตัวมันมีขนาดที่แตกต่างกันได้เนี่ยในกรณีที่เราทำแบบ manual เนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับกระบวนการแบบนี้เรามักจะใช้กับกรณีที่เรามีพวก Dynamo Script เข้ามาปรับแต่งซะมากกว่านะครับในกรณีตัวอย่างนี้ผมจะปล่อยเป็น type ไปก่อนนะครับแล้วเราก็โอเคไปนี่ผมได้ตัวนี้มา1อันนะครับเสร็จแล้วลองโอเคดูนะครับพอเราโอเคเสร็จสังเกตดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว normalized curve parameter ตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเทาๆนะครับก็หมายความว่ามันถูกควบคุมโดยอะไรสักอย่างถ้าเราสังเกตดูจุดสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังจะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มมีเครื่องหมายเท่ากับหมายความว่าตอนนี้มันมีการผูก parameter กับรายการอันนี้อยู่นะครับแล้วข้อมูลนี้ไปอยู่ที่ไหนวิธีการก็คือเราไปดูที่ตัว family type นะครับถ้าเราคลิกตรง family type มาจะสังเกตเห็นว่าเนื่องจากเรากำหนดอยู่ใน dimension ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใน dimension ผมเนี่ยมันจะมี panel top offset อยู่และมีค่ากำหนดอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เราปรับแต่งเราอาจจะปรับแต่งค่าที่
ตรงนี้มันก็จะมีผลต่อตัวนี้เลยนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติผมเปลี่ยนเป็นสัก0.45ยกตัวอย่างนะครับก็ apply จะสังเกตเห็นว่ามันมีผลต่อตัวนี้ทันทีนะครับครับอันนี้คือกรณีที่เราตั้งเป็น1ตัวเดี๋ยวเราทำอีกตัวหนึ่งกับจุดข้างล่างใช้หลักการเดียวกันนะครับผมก็คลิกไปที่ตัวนี้นะครับคลิกที่จุดก้อนสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็สร้างตัวแปรใหม่นะครับคราวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น panel bottom แล้วกันoffset นะครับสมมติผมตั้งค่าให้มันสื่อความหมายปล่อยเป็น type เหมือนกันgroup ผมจะเอาไว้ไหมในที่เดียวกันคือ dimension นะครับแล้วก็โอเคทีหลักการเดียวกันนะครับเริ่มเป็นสีเทาๆแล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับหมายความว่าตอนนี้มันเข้าไปอยู่ใน parameter ละซึ่งไปดูใน family type นี่แหละใน family type เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นในกลุ่มของ dimension เนี่ยเราเริ่มมีข้อมูล2ตัวนะครับที่เราใช้ในการควบคุมนะครับพอเสร็จเรียบร้อยเราลองโหลดเข้าไปที่โปรเจกต์เลยก็ได้นะครับผมลองดูทำนี้เสร็จผมจะเซฟไปนิดหนึ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วผมก็โหลด into project ดูนะครับทีนี้เนื่องจากว่าผมเปิดไฟล์โปรเจกต์รอไปแล้วนะครับเราก็สามารถจะโหลด into project ได้แต่ถ้าพวกเรายังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมไป open ไฟล์ที่เป็น mesh จากคราวที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราทำแล้วไปทำต่อนะครับผมจะโหลดเข้าไปนะครับทีนี้ว่าโหลดเข้าไปแน่นอนมันมีpanel family ตัวเดิมอยู่เราก็เลือก override นะครับถ้าให้แน่ใจแล้วก็ใส่เป็น parameter value ด้วยเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง parameter value นะครับแล้วก็โอเคไปพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับดูเผินๆเหมือนเดิมแหละแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้วิธีง่ายผมแท็บไปจนเจอpanel 1ตัวแล้วคลิกไปนะครับคราวนี้ลองไป edit type ใน edit type ของ family ตัวนี้พวกเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีค่า dimension ตัวนี้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถจะปรับแต่งที่นี่เลยเช่นสมมติว่าตรงนี้ผมจะปรับเป็น0.7แล้วก็ offset ผมจะตรงกันข้ามนิดหน่อย 0.25 สมมติอย่างนี้แล้วกันนะครับ apply จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะ reflect ลงบน mesh ทันทีเลยเพราะฉะนั้นในการปรับแต่งเราก็จะสามารถจะดูว่าสภาพที่เรามองเห็นกับ proportion ของ mesh นั้นเนี่ยเราจะปรับ parameter แบบนี้จะดูดีเช่นสมมติผมปรับเท่ากัน7เหมือนกันนะครับ apply ผมก็จะได้ panel แบบนี้ผมอยากให้กระจกมันเยอะหน่อยผมอาจจะเป็น0.25 ทั้งคู่ผมยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ apply เห็นไหมฮะตอนนี้ผมก็จะได้ลักษณะที่เป็นฟาซาด pattern ที่เรามีตัวแปรที่ปรับโดยไม่ต้องกลับไปที่ family แล้วโหลดกลับมานะครับเราจะลองอีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะจัดการกับตัว material กันดูว่าเป็นยังไงนะครับผมก็กลับไปที่ family นะครับใน family เนี้ยเนื่องจากว่าเดิมผมใส่ material ไปถ้าเราพอจำได้ถ้าผมคลิกไปที่ panel เนี้ยผมใส่ material ที่เป็น glass ไว้นะครับแต่คราวนี้เราต้องการควบคุมผ่าน parameter เหมือนกันจะทำไงก็หลักการเหมือนกันครับก็คลิกที่ก้อนสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ new parameter เหมือนกันนะครับเราก็ตั้งชื่อไปเช่นสมมติเราบอกเป็น panel สมมติตั้งเป็น panel แล้วก็ left นะครับleft material นะครับแล้วผมก็ปล่อยเป็น type เหมือนกันนี่ grouping เนี่ยส่วนใหญ่ material เขาจะ group อยู่ใน material and finish อยู่แล้วนะครับผมก็จะไว้ที่นี่แหละเพื่อให้เราคุ้นเคยว่าอะไรที่เป็น material ก็อยู่กองอยู่ที่นี่นะเราปล่อยวิธีเดิมนะครับมันก็โอเคไปทำแบบเดียวกันตัวที่2ผมคลิกที่ panel ตัวที่2นะครับแล้วเสร็จแล้วผมก็จะคลิกตรง material ซึ่งอันนี้มันเนี่ยจะเป็น by category ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคลิกที่ก้อนสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ new parameter นะครับตั้งชื่อ panel นะครับ right material นะครับตั้งชื่อสื่อความหมายนิดหน่อย material เหมือนเดิม grouping นะครับ type เหมือนเดิมแล้วก็โอเคอีกทีนึงตอนนี้เราก็จะมีข้อมูลของ material แยกกันนะครับนี้เราลองไปดูนิดหนึ่งสมมติว่าเราไปดูที่ family type นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าใน family type เนี่ยตรง section ที่เป็น material and finish เนี่ยผมมีรายการ material อันนี้อยู่แล้วเราจะลองนิดหน่อยเพื่อให้เห็นภาพผมจะเอา right material เนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วกันคลิกลงไปนะครับเลือกอลูมิเนียมโอเคสมมติผมเลือกอลูมิเนียมสักอันใช้ตัวไหนก็ได้นะครับผมโหลดไปสักอันพอเห็นเป็นไอเดีย
นะครับใช้ตัวนี้render appearance นะครับเป็นตามนี้แล้วกัน appearance เป็นตามนี้โอเคแล้วผมก็โอเคไปนะครับโอเคทีนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมมีแผงที่ข้างนึงเป็นกระจกอีกข้างนึงเป็นอลูมิเนียมนะครับเสร็จแล้วผมก็เซฟไว้เหมือนเดิมนะครับโหลดเข้าไปอีก override เหมือนเดิมนะครับพอเสร็จเรียบร้อยตอนนี้จะเห็นว่าแผงมันเปลี่ยนไปนะครับผมจะลองเปลี่ยนตอนนี้นึกอยู่ว่าตอนนี้มันเป็นเฉดโหมดอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นrealistic ดูก็ได้จริงๆไม่ค่อยจำเป็นในแง่ของการทำ mass study นะครับผมไม่ค่อยทำหรอกนะฮะผมจะลองกลับไปธรรมดาเพื่อ speed มันดีหน่อยนะครับถัดมานะครับตอนนี้ผมเฉดโหมดผมก็กลับไปแก้ไขเลือกให้ได้ panel ตัวแท็บไปนะครับพอเจอ panel 1ตัวคลิกลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ edit type สังเกตเห็นว่าตอนนี้มันก็มีข้อมูลอยู่ตรงนี้แหละอันนี้เป็น glass อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมจะลองเปลี่ยนนิดหน่อยเช่นตรง glass เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นทองแดงตรงนี้นะ copper แล้วกันนะครับมีไม่เอ่ยโอเค copper อันนี้แล้วกันนะครับผมโหลดเข้าไป appearance สมมติอย่างนี้นะฮะโอเคนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น copper แล้วลอง apply ดูจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลตรงนี้มันก็จะเข้าไปนะครับอันนึงเป็นอลูมิเนียมอันนึงเป็น copper เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราคงพอเห็นว่าเราสามารถจะผูกพารามิเตอร์ใดๆก็ตามใน Family นะครับแล้วก็ให้มันเข้ามาสู่ในโปรเจกต์ที่เราทำเพราะฉะนั้นการปรับแต่งในเชิงของดีไซน์เนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเราไม่ต้องสวิตช์กลับไปกลับมานะครับและอย่างหนึ่งกระบวนการทำแบบนี้มันจะทำให้ Family ที่เราสร้างขึ้นมันค่อนข้างที่จะเราอาจจะเรียกว่า universal สามารถที่จะเอาไปใช้ในหลายโปรเจกต์ได้นะครับแล้วก็สะดวกต่อการจัดการนะครับก็เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะลองเริ่มทดลองสร้าง Panel ให้มันเป็น3มิติบ้างนะครับในกรณีที่เป็นแบนๆนี่อาจจะใช้สำหรับเป็นฟาซาดดีไซน์คอนเซปชวลตอนแรกๆนะครับแต่พอเราเริ่มลงรายละเอียดเนี่ยเราจะเริ่มอยากได้ที่เป็น 3D มากขึ้นหรือดูว่าทำยังไงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ